เคปทาวน์นี่ล้อมรอบไปด้วยไร่องุ่นนะครับปลูกได้มากและก็น่าจะต้นทุนต่ำกว่าที่อื่นด้วยถ้าลองไปดูตามชั้นวางร้านขายไวน์แบรนด์ต่างประเทศถูกๆในบ้านเรานะครับลิกขวดดูจะเห็นว่ามันไม่ได้ผลิตมาจากยุโรปออสเตรเลียหรือแม้แต่อเมริกาแต่ว่าเป็นแอฟริกาใต้เมืองที่เต็มไปด้วยไร่องุ่นทำไวน์ใกล้ๆกับเคปทาวน์ที่ดังๆที่นักท่องเที่ยวไปกันเยอะหน่อยก็พวก Stellenbosch Franschhoek Paarl Robertsonโดย3เมืองแรกที่เอ่ยถึงเราจะไปกันวันหลังนะครับแต่วันนี้เราก็จะไปที่มันใกล้ที่สุดก่อนอย่างคอสเซนเทียซึ่งมันใกล้มากเพราะว่าเป็นชานเมืองของเคปทาวน์เองที่จริงแพลนวันนี้ของเราก็คือกลับไปทำภารกิจที่ค้างคาอย่างการไปแหลมกูดโฮปให้เสร็จแต่ด้วยความที่เวลาเหลือเราก็อยากจะไปทานข้าวเที่ยงที่ไร่หมู่สวยๆสักที่ในคอสเซนเทียซึ่งมันอยู่ใกล้ที่เราเพิ่งเที่ยวเสร็จอย่างสวนพฤกษศาสตร์เคอร์เซนบอชมากไม่ถึง10 กิโลขับรถแค่10 นาทีก็ถึงก่อนมาแล้วก็หาข้อมูลมาบ้างนะครับแต่ว่าก็เลือกไม่ถูกอยู่ดีว่าจะไปที่ไหนดีเพราะว่ามีไร่องุ่นเยอะมากมีเป็น10 ที่นะแล้วแต่ละที่ก็มีร้านอาหารมีทัวร์ชิมไวน์เป็นของตัวเองดูภาพโฆษณาแล้วตัดสินใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามันสวยเหมือนกันทุกที่เลยก็เลยว่าจะขับรถไปดูเอาหน้างานอันไหนดูสวยน่าเข้าก็จะไปทานอาหารเที่ยงที่นั่นนะครับไม่ได้ส่วนเรื่องไวน์เพราะว่าไม่ได้กินอยู่แล้วเพราะต้องขับรถนะครับส่วนเรื่องซื้อกลับมาก็คิดว่าคงจะไม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปที่ Stellenbosch Franschhoek แล้วก็ Paarl ต่อในวันหลังเราเลี้ยวรถเข้ามาที่ Jongersheim ซึ่งเป็นร้านอาหารของไร่ Good Cossentia ซึ่งหนังสือแนะนำการท่องเที่ยวที่เราอ่านไปก่อนหน้านะครับว่าเว็บไซต์แทบทุกที่จะมีไร่นี้ขึ้นมาอันดับต้นๆเสมอครับเพราะว่ามันเก่าแก่ที่สุดแล้วก็มีตึกโบราณด้านในให้ดูสิ่งอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวเยอะระหว่างขับรถไปเราเห็นว่าทางเข้ามันดูดีนะก็เลยเห็นแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยเข้าไปดูสักหน่อยมันไม่ได้บอกว่าเข้าไปแล้วหรือว่าจะมีเจ้าหน้าที่ดักอยู่ก่อนหน้าแล้วก็มาถามว่าจองโต๊ะไว้หรือยังแพงคืออะไรแบบนี้คือมันสามารถเข้าไปได้เลยยามมาแค่ถามว่าทำอะไรในไร่วาก็บอกว่ามาร้านอาหารยามก็ชี้ไปที่จอดรถของร้านอาหารเราคิดว่าถ้ามันสวยเราโต๊ะมันว่างแล้วก็ถึงที่นี่แหละจะได้ไม่เสียเวลาตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารชุงเกอร์ชุสนะครับอยู่ในเขตของไร่องุ่นหรือวินยาร์ดกู๊ดคอปเทนเทียครับซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเคปทาวน์เหมือนกันบรรยากาศดีมากดีกว่าไร่องุ่นที่ไทยที่เคยเห็นมาเราคนก็เยอะครับตอนแรกก็คิดว่าฝรั่งหายไปไหนหมดมารวมมาอยู่แถวชานเมืองแถวนี้นี่เองตอนนี้สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วสั่งหมูกรอบพอกเบลลี่ไปนะครับไปเดินดูรอบๆนะครับตรงนี้เป็นบริเวณร้านนะครับแล้วด้านหน้านี้ไม่รู้เป็นอะไรด้วยความที่มันอยู่บนเนินเขานะครับก็จะเห็นวิวด้านล่างแบบนี้ลมลื่นต้นไม้ใหญ่มากบริเวณนี้มีร้านอาหาร2 ร้านนะครับมีร้านที่เรานั่งชื่อจองเกอร์ชูดแล้วก็อีกร้านนึงชื่อไซมอนอาหารมาแล้วนะครับนานมากประมาณครึ่งชั่วโมงครับกว่าจะมาตอนนี้นึกออกเลยครับว่ามันชื่อภาษาไทยว่าอะไรมันคือหมู3 ชั้นอบครับนี่ครับ
หมูสามชั้นอบมันคือมันฝรั่งเลยมาพร้อมกับสลัดนี่ราคาก็ประมาณ250 แรนด์ที่เป็นเงินไทยก็ไม่ถึง500สำหรับการอยู่ในร้านอาหารแบบนี้อากาศแบบนี้ที่เห็นนะครับ ลมเริ่มมาถือว่าไม่แพงนะครับเอาจริงๆถูกกว่าบ้านเราด้วยซ้ำมั้งครับเนี่ยอย่างเงี้ยให้นึกถึงไร่ในเขาใหญ่นะราคาก็คงประมาณนี้แพงกว่าด้วยซ้ำตอนแรกคิดว่าตรงนี้มันคืออะไรมันคือหนังนะครับคือส่วนที่กรอบของมันที่เราคาดหวังมันจะเป็นหมูกรอบแต่ว่ามันไม่ได้แปะมาให้นะไม่รู้มันชิ้นเดียวกันหรือเปล่ากรอบมากกรอบจนไม่เหมือนหนังหมูกรอบอ่ะเสียดายที่มันแยกกันมาคนจะมาปิดกันก็อร่อยดีนะครับที่จริงอากาศมันดีนะครับเนี่ยประมาณ23-24อ่ะแต่ที่ไม่ค่อยโอเคคือลมมันแรงไปหน่อยทำให้รู้สึกเย็นต่อให้หนาวกว่านี้ถ้าอากาศมันนิ่งๆอ่ะมันก็จะไม่ได้รู้สึกหนาวนี่หลังจากทานข้าวเสร็จซึ่งใช้เวลาเยอะเกินไปอีกแล้วเนื่องจากต้องรออาหารนานกว่าจะได้ไหนจะเดินถ่ายรูปเล่นอีกนี่ขนาดไม่ได้ไปทัวร์ชิมไวน์อะไรอื่นเขานะรู้ตัวอีกทีก็จะสายอีกแล้วทำให้เราต้องรีบขับรถตรงไปที่แหลมกู๊ดโฮปซึ่งจากรูทคอสซันเทียขับตรงไปที่เคปพอยต์ National Park Toll Gate ซึ่งเป็นด่านเก็บเงินเข้าอุทยานโดยไม่ต้องแวะระหว่างทางเลยโชคดีที่วันก่อนเราแวะไปเกือบหมดแล้วก็จะใช้เวลาราว1 ชั่วโมงและจากด่านเก็บเงินไปถึงแหลมกู๊ดโฮปก็จะต้องขับรถอีกประมาณ20 นาทีตอนนี้อยู่ด้านหน้าทางเข้าของ Table Mountain National Park แล้วนะครับที่เราจะไปกันคือแหลมกู๊ดโฮปโด่งดังคิดว่าคนไทยทั่วไปน่าจะรู้จักอยู่แล้วเป็นส่วนที่อยู่ใต้ที่สุดของทวีปแอฟริกาซึ่งความจริงมันไม่ใช่นะครับมีอีกแหลมหนึ่งที่เราจะไปกันหลังจากนี้ที่จอดรถมันเต็มนะเขาจะไม่ให้รถขับผ่านเข้าไปได้เลยต้องด่านเก็บเงินเนี่ยเขาจะกักคนไว้ก่อนก็ให้มีรถออกมาแล้วก็ค่อยปล่อยรถเข้าไปซึ่งรอนานมากตอนนี้รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับนี่นะครับด่านเก็บเงินแล้วก็ด่านกักรถด้วยสิ่งแรกที่เราทำเมื่อมาถึงก็คือการตรงไปซื้อตั๋วขึ้น Flying Dutchman Funicular หรือรถรางกระเช้าขึ้นเขาเพื่อไปยังประภาคารเก่ากับ Cape Point ซึ่งมันตั้งอยู่บนเนินผาที่นี่สามารถเดินเท้าปีนขึ้นไปได้มีทางเดินไว้ให้เรียบร้อยแต่เราว่ามันจะสะดวกเหนื่อยน้อยกว่าแล้วขนาดเดียวกันก็ยังได้บรรยากาศอยู่ถ้าเรานั่งกระเช้าขึ้นแล้วก็เดินลงที่บอกว่าประภาคารเก่าเพราะว่ามันมีอันตั้งอยู่ตรงปลายแหลมพอดีซึ่งที่นั่นสามารถเดินต่อไปได้ไม่นั่งกระเช้าขึ้นไปถึงด้านบนแล้วแต่จากสภาพอากาศช่วงที่ไปมันน่าจะอันตรายเกินกว่าจะเดินได้เพราะว่าลมมันแรงมากตอนนี้ขึ้นมาถึงด้านบนเรียบร้อยนะครับมันไม่ได้แค่แบบหน้าผายื่นไปในทะเลนะครับแต่มันเหมือนภูเขานะครับสูงขึ้นมาเลย
นี่ก็ยังไม่ได้ถึงจุดสุดยอดนะครับต้องเดินต่อไปอีกหน่อยผมเรียกที่นี่ว่าแหลมกูดโฮปเพราะว่ามันเป็นชื่อที่คุ้นหูนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วแหลมกูดโฮปคือจุดที่คนสมัยก่อนเชื่อว่ามันคือจุดที่อยู่ล่างที่สุดของทวีปแอฟริกาแต่เมื่อเทคโนโลยีสูงขึ้นจึงพบว่ามันไม่ใช่จุดล่างสุดจริงๆอยู่ที่แหลมอัลกูลัสซึ่งอยู่ห่างจากเคปทาวน์ไปทางตะวันตกเฉียงใต้เรา200กิโลเมตรที่นี่เราก็จะไปกันอีกในราว 3-4 วันถัดจากนี้นะครับการลงมาที่ส่วนปลายของเคปเพนินซูล่าไฮไลท์ก็น่าจะเป็นประภาคารเก่าและก็เส้นทางเดินต่างๆที่ถ้าชอบเดินก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยแต่เรามาแบบรีบๆก็จะนั่งรถเอานะครับส่วนแหลมกูดโฮปมันไม่เชิงว่าเป็นแลนด์มาร์กนะครับเพราะว่าลักษณะภูมิประเทศแบบปลายแหลมจริงๆมันอยู่ที่เคปพอยต์และก็ตรงประภาคารนั้นนะครับขณะที่กูดโฮปมันดูเหมือนติ่งเล็กๆนะครับยื่นออกไปแต่เราก็จะแวะที่นั่นช่วงขากลับแรงมากโทรศัพท์ปิดแหลมกูดโฮปจริงๆมันอยู่ตรงนี้ครับพระอาทิตย์ตกดินพอดีย้อนแสงหน่อยตรงนู้นมีทางเดินไปด้วยแต่ว่าไม่มีคนเดินไปเลยอาจจะเป็นเพราะลมแรงแต่ว่าเราก็จะพยายามเดินรอบๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่ามันใกล้จะปิดแล้วเหลือชั่วโมงเดียวเองแล้วก็มีค่าปรับถ้าออกจากที่นี่ช้า 1,000 บาทแล้วอีกอย่างคือลมแรงมากด้วยสรุปคือไม่เดินต่อแล้วนะครับลมแรงไม่ไหวมันไม่ได้แรงแบบมาเรื่อยๆนะครับทำให้รู้จังหวะแต่มันเป็นลมกันโชกที่ก็พัดใหม่เนี่ยถ้าอยู่หน้าผานี่ตกได้กันนะครับเนี่ยฟันดิคูล่าที่เราขึ้นมาหรือรถรางปิดให้บริการแล้วก็เดินลงได้อย่างเดียวแล้วก็ไม่มีบาบูนนะครับเห็นป้ายนี้เตือนเต็มเลยว่าอย่าให้อาหารบาบูนระวังบาบูนกัดนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่มีสัตว์สักตัวแต่ว่าถ้าลมอย่างเงี้ยบาบูนปลิวไปแล้วครับตรงนี้ก็เป็นทางเดินไปกูดโฮปนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งไปกลับเป็นบันไดลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทางยาวลงไปถึงตรงแหลมนู้นเลยนะครับเห็นไหมครับแต่เราคงไม่เดินนะครับลมแรงมากแล้วลมมันก็พัดทรายกับน้ำทะเลไอทะเลขึ้นมาไม่ดีต่อกล้องเรามากๆ เ
จากที่ตอนแรกๆที่จอดรถเต็มนะครับ ตอนนี้โล่งหมดแล้ว คนก็ไม่ดันทุลังจะอยู่ต่อนะครับ ก็กลับครับลมแรงขนาดนี้ อยู่ยังไงไหว ปิดท้ายวันที่นี่ครับ กลับมาที่ VW Waterfront เกือบไม่ทันทางติด แล้วก็เจอร้านอาหาร เป็นฟิวชั่นของญี่ปุ่นนะครับ อยู่ในห้าง ซึ่งไม่ได้อยู่ด้านนอกอยู่กลางห้างเลย ไม่มีวิวอะไรทั้งนั้นแต่ว่าคนเยอะมาก ตอนแรกเห็นคิวแล้วท้อเลย แต่ว่ามันค่อนข้างเร็วนะครับ เราสั่งเป็นไก่ย่างเทอริยากินะครับ อร่อยดีทานแล้ว มันเรียกว่าแคลิฟอร์เนียโรลหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นภาพมันสวยดี เมนูนี้คือเทคล้วนๆนะครับ ไม่มีภาพเราเซิร์ชภาพจาก Google เอาแซลมอนทูน่าโรอะโวคาโดตรงกลางหอยแมลงภู่อบเหลือหอยนางรมอีก1 อย่างครับ